จะพาเพื่อนๆนะครับมาพบกับชุดคิดนะครับสำหรับชุดเปลี่ยนจากดัมเป็นดิสนะครับแบบชุดสำเร็จรูปนะครับในรถอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ Jazz GK นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าขั้นตอนการติดตั้งเปลี่ยนจากชุดคิดเนี่ยครับแบบน็อกดาวน์จากดัมเป็นดิสใน Jazz GK เนี่ยจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาชมขั้นตอนในการติดตั้งแบบรวดเร็วแล้วง่ายๆแบบรวบลัดเลยครับตามมาชมกันเลยครับครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งชุดเบรกนะทั้งหน้าหลังเลยนะครับใน Jazz GK แต่พิเศษหน่อยโดยคันนี้คือติดตั้งชุดคิดจากดัมเป็นดิสนะครับพร้อมคาลิปเปอร์2พอร์ตแน่นอนว่านอกจากว่าฟิลลิ่งเบรกนี่จะได้ระยะเบรกที่ดีแล้วเนี่ยครับรถ Jazz GK คันนี้ครับยังได้เบรกที่มีความนุ่มนวลอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ Jazz คันนี้เป็นระบบดิสเบรก4ล้อแล้วพร้อม4พอร์ตหน้าแล้วก็2พอร์ตหลังนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมคลิปต่อๆไปของทาง Run Stop นะครับ Official ว่าเรามีคลิปการติดตั้งในรถอะไรคันต่อๆไปมาฝากเพื่อนๆกันอีกยังไงคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ